ตอนแรกได้อ่านหนังสือก่อนผมก็นึกว่าหนังสือซีรีส์วายอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะมาในวิถีที่เป็นแบบเอาเป็นเรื่องสยองขวัญฆาตกรรมแล้วก็ยังมีเรื่องของพิธีไสยศาสตร์อะไรเงี้ยครับก็สำหรับผมก็แปลกตอนอ่านก็สนุกครับแต่พอทำก็โหยากอีกแล้วแรกคุยกันไม่เจอร่องรอยต่อสู้นะแสดงว่าต้องถูกจ้างล่าที่อื่นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยไปเริ่มคุยอีกทีหนึ่งที่เมฆแซวว่ามันคือความท้าทายในแง่ของเราต้องเอาโลกของหนังสือแล้วก็โลกของความเป็นจริงแล้วก็โลกของซีรีส์เอามาพยายามผสมผสานให้มันกลมกลืนและไปด้วยกันได้เพราะว่าบางอย่างในหนังสือก็ต้องถูกปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับซีรีส์ขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับวันนี้ผมเป็นภาระพี่แล้วเลยตัวละครนะครับผมว่าเป็นเรื่องท้าทายที่จะต้องปรับตัวเองเข้าอยู่ในโลกของซีรีส์ที่ค่อนข้างจริงจังนิดนึงเกิดเหตุการณ์ตายเกิดฆาตกรรมชันสูตรศพแต่ก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ดีแต่ในที่สุดแล้วอ่ะตัวละครนะครับเขาก็มีชีวิตของตัวเองหมายความว่าผมอยากจะให้มันเป็นยังไงก็ตามอ่ะสุดท้ายผู้นำเสนอคือตัวนักแสดงเองอ่ะเขาก็จะทำออกมาในรูปแบบของเขาที่เขาเห็นการนำเสนอของพี่พาเวลพี่ภูเองกับผมก็มาเจอกันผมว่าอยากผมคิดว่าอยากไม่คือไม่คำพูดมันทีนี้มันเร็วด้วยแต่ว่ามันยืนยันแล้วว่าเขาดูคนดีเขาพูดความจริงมาตลอดกับเราตอนนี้คุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหนูนะแต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับคุณตำรวจจะปากปรามผมได้ยังไงล่ะพอมาทำสิงสาครับทุกอย่างมันใหม่หมดเลยทั้งผมด้วยอะไรเงี้ยก็ทุกคนกับน้องๆกับทีมงานก็ต้องจูนกันหมดเลยครับว่าเฮ้ยเราจะเล่าให้มันค่อนข้างเรียลลิสติกได้ยังไงในขณะที่เป็นโลกของหนังสือด้วยก็ต้องมีการปรับปรุงกันหน้างานพอสมควรครับว่ามาเจอแล้วแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยถ้าจะบอกว่ามันสนุกมันก็สนุกแหละแต่ว่าผมว่าความเครียดมันก็เยอะเพราะว่าทุกคนต้องปรับตัวโดยเฉพาะนักแสดงผมว่านักแสดงอาจจะเครียดหน่อยนึงในทุกหน่วยเลยนะของซีรีส์เรื่องนี้มันต้องใช้ความอดทนเยอะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ทำเอฟเฟกต์ทำให้ผมรู้ว่ามันทรมานทรกรรมเขาเหมือนกันนะหมายความว่านักแสดงที่ต้องมาเล่นเป็นศพเองที่ต้องทำการเย็บตาเย็บปากนักแสดงที่ต้องมาเล่นเป็นผีโหมันหนักหนามากสำหรับเขาอ่ะเขาจะต้องอยู่แบบปิดตาครึ่งค่อนวันเย็บปากครึ่งค่อนวันอะไรอย่างเงี้ยครับตัวทีมงานก็ต้องอดทนกับสภาพอากาศทุกอย่างแล้วก็ตัวในเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นหนังแบบหนังเฮฮามากอะไรเงี้ยแต่ผมว่าทุกคนก็ช่วยเหลือกันอ่ะเพื่อนำพามันไปเพราะมันต้องช่วยกันทุกแผนกนี้ต้องช่วยแผนกนี้แผนกต้องช่วยแผนกนี้กันหมดเลยครับผมว่าก็เป็นบรรยากาศของความต้องอดทนนิดนึงแล้วก็ช่วยเหลือกันแต่ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีมึงจะบอกว่าทุกอย่างที่ผีทำเดี๋ยวก็รู้ว่ามึงเป็นพยานหรือเป็นฆาตกรเริ่มต้นแรกเราได้พูดคุยกันนะครับเราได้พูดคุยกันแล้วก็ดูงาน reference ดูจากบทแล้วก็พยายามตีความจากบทว่าจริงๆในเรื่องราวของในซีรีส์นี้มันมีความคาบเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับทั่วร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลฟกช้ำศพทุกศพน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า24ชั่วโมงและน่าจะเสียชีวิตไม่พร้อมกันเราเคารพครับเราเคารพนวนิยายอยู่แล้วครับแล้วก็พยายามทำอะไรให้มันอยู่ในขนบอยู่ในเนื้อบทเนื้อนวนิยายอยู่แล้วครับแต่หมายถึงว่าพอเราพัฒนามาเป็นบทซีรีส์จริงๆแล้วเราก็พยายามจะให้มันมีความโตขึ้นแล้วก็มีความสมจริงขึ้นนะครับเพื่อให้งานมันออกมามีความเข้าถึงคนได้มากกว่าครับจริงๆถ้ามีซีนสำคัญก็คือพวกต้นไม้ที่เราม็อกอัพขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีไอเดียที่เป็นแบบการทำต้นไม้มาที่ตึกอะไรเงี้ยอันเนี้ยตัวนี้ทำอยู่เป็นหลายเดือนอยู่เหมือนกันครับตัวเสื้อผ้าครับผมรู้สึกว่าผมก็ได้มีส่วนร่วมที่ในการพูดคุยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพี่ดีไซเนอร์ก็พยายามรีเสิร์ชกันมาแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรายังอิงพื้นฐานความจริงแต่ในความจริงต่างๆของเราอ่ะซึ่งเราก็พยายามใส่ความเป็นซีรีส์ของเราให้มันรู้สึกว่ามันไม่ดุดันจนเกินไปแต่ก็ยังมีความเท่อยู่ครับตอนได้โจทย์ผีมาเนี่ยในบทซีรีส์เนี่ยค่อนข้างจะชัดเกิดเหตุการณ์อะไรถึงจะกลายเป็นผีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรีเสิร์ชต่างๆแล้วก็เริ่มทำ
แบบขึ้นมาแล้วก็ทำงานร่วมกับทำอาร์ตสตูดิโอแล้วก็การทำแมคานิกงานม็อกอัพการทำโพสติกต่างๆเนาะค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องผีเป็นอย่างมากเลยเพราะจริงๆแล้วพี่ปีเตอร์นี่ค่อนข้างจะชอบในงานสไตล์นี้อยู่ประมาณหนึ่งเลยครับเราก็พยายามรีเสิร์ชกันแล้วก็ทดลองการเทสกันว่าถ้าเย็บปากแบบนี้จะเป็นยังไงจริงๆศพแต่ละศพเนี่ยที่เราแขวนห้อยอยู่เนี่ยเราก็พยายามจะรีเสิร์ชว่าช่วงเวลาที่เขาถูกฆ่าจนไปถึงการแขวนคอจนอะไรเงี้ยว่าลักษณะของผิวควรจะเป็นแบบไหนเราก็เริ่มรีเสิร์ชแล้วก็พยายามปรึกษาหมอนิติเวชเนาะแล้วก็ได้คำแนะนำต่างๆแล้วก็เริ่มมาทำให้มันสมจริงที่สุดนะครับอยากให้ลองดูครับถ้านวนิยายที่ทุกคนชอบวันนี้มีชีวิตขึ้นมาเชนทำให้ทุกอย่างจริงจังมากขึ้นผมรู้สึกว่าคงจะพลาดกันไม่ได้ครับสำหรับสิงสารตายครับผมว่าเรื่องมันพาเราเข้าไปสู่ของโลกของฆาตกรรมไสยศาสตร์แล้วก็เบื้องหลังของพระเอกว่าเป็นมาอย่างไงเราต้องค่อยๆแก้ไปทีละปอกความสนุกก็น่าจะอยู่นั้นแหละ